กูชอบมึงมากๆแม่จนกูไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะแม่จนกูคิดว่าถ้ากูไม่ได้บอกความรู้สึกของกูให้มึงรู้อะกูไม่ต้องเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ๆเว้ยมึงเคยบอกกูเองไม่ใช่หรอว่ามึงเป็นคนที่ทำตามความรู้สึกของตัวเองอะแล้วตอนนี้มึงไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ